ในโลกที่เสียงดังกลบกันจนไม่ได้ยินอะไรมีคนบางกลุ่มที่เงียบอยู่ตรงมุมหนึ่งเขาไม่พูดเขาไม่อวดเขาไม่แข่งกับใครแต่ทุกครั้งที่เขาเอ่ยปากคนทั้งห้องจะเงียบเพื่อฟังสิ่งที่เขากำลังจะพูดคุณเคยสงสัยไหมทำไมบางคนถึงพูดน้อยแต่กลับมีพลังมากกว่าคนที่พูดทั้งวันวันนี้เราจะไปสำรวจคำตอบผ่านมุมมองทางจิตวิทยาและเมื่อคุณเข้าใจสิ่งที่กำลังจะได้ยินนี้คุณอาจเริ่มเงียบลงแต่มีพลังขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้ตัวมาก่อนหัวข้อที่ 1 ทำไมคนที่ฉลาดที่สุดมักจะไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุดลองมองย้อนกลับไปในห้องเรียนหรือที่ประชุมงานครั้งล่าสุดที่คุณเข้าร่วมคุณอาจพบว่าคนที่พูดตลอดเวลาไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนที่รู้อะไรลึกซึ้งเสมอไปบางคนพูดเพราะกลัวความเงียบบางคนพูดเพื่อแสดงความเหนือกว่าหรือบางคนพูดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีตัวตนแต่ในอีกมุมหนึ่งมีคนที่ไม่พูดอะไรเลยนั่งนิ่งฟังเงียบๆแล้วเฝ้าสังเกตอย่างตั้งใจเขาอาจไม่ได้ยกมือตอบคำถามเขาอาจไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเองเลยสักนิดแต่เมื่อเขาเอ่ยปากทุกคำพูดนั้นกลับเต็มไปด้วยน้ำหนักความชัดเจนและพลังนักจิตวิทยาเชิงพฤติกรรมเคยตั้งข้อสังเกตว่าคนที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ระดับสูงมักจะใช้พลังงานมากในการประมวลผลภายในพวกเขาจะไม่รีบพูดหากยังไม่ได้จัดเรียงความคิดให้ชัดเจนเสียก่อนเพราะเขาเชื่อว่าคำพูดไม่ใช่สิ่งที่จะใช้พร่ำเพรื่อคนกลุ่มนี้ไม่ต้องการครอบครองบทสนทนาแต่เลือกจะพูดเฉพาะในเวลาที่พวกเขาเชื่อว่าคำพูดจะสร้างผลลัพธ์หรือเปลี่ยนมุมมองบางอย่างได้จริงๆนี่คือพฤติกรรมของนักคิดเงียบหรือ Quiet Thinker ซึ่งในสังคมปัจจุบันมีไม่มากนักแต่กลับเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองที่สุดเพราะในยุคที่ทุกคนแข่งขันกันตะโกนคนที่กล้าเงียบต่างหากที่น่าเกรงขามที่สุดและบางทีคนที่ฉลาดที่สุดอาจเป็นคนที่ไม่รีบแสดงความฉลาดให้คุณเห็นเขาแค่รอเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้สิ่งที่พูดออกมามีคุณค่าจริงๆและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือคนพูดน้อยมักไม่พยายามจะสร้างภาพลักษณ์ใดๆให้กับตัวเองเลยเขาไม่ต้องการให้คนยอมรับเขาด้วยคำพูดแต่ต้องการให้คนรับรู้ผ่านการกระทำและความคิดที่ไตร่ตรองแล้วเพราะในที่สุดความเงียบจะทำให้คำพูดทุกคำกลายเป็นสิ่งที่น่าฟังยิ่งขึ้นหากคุณต้องการเป็นคนที่น่าเชื่อถืออย่าพูดในสิ่งที่ยังไม่รู้จริงแต่จงฟังและพูดเมื่อถึงเวลาที่คุณพร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของผู้คนด้วยเพียงไม่กี่คำเท่านั้นหัวข้อที่ 2 ความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการควบคุมสถานการณ์เราถูกสอนตั้งแต่เด็กว่าถ้าเราไม่พูดไม่โต้เถียงไม่แสดงจุดยืนแปลว่าเรายอมแพ้แต่ความเงียบในโลกของจิตวิทยากลับเป็นอีกสิ่งหนึ่งโดยสิ้นเชิงความเงียบคือพลังที่ซ่อนอยู่เป็นดาบที่คมโดยไม่จำเป็นต้องชักออกมาเพราะในบางสถานการณ์การพูดมากคือการเผยจุดอ่อนให้ชัดเจนแต่การเงียบกลับเป็นการปกป้องพลังภายในไว้โดยไม่ให้ใครอ่านออกจิตวิทยาการเจรจาระดับสูงมีเทคนิคที่เรียกว่า power silence มันคือการใช้ความเงียบอย่างจงใจเพื่อสร้างความตึงเครียดเบาๆในการสนทนาคนที่เงียบในช่วงเวลาสำคัญจะทำให้อีกฝ่ายต้องเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นโดยที่คุณยังไม่ได้พูดอะไรเลยความเงียบจึงไม่ใช่แค่ไม่พูดแต่มันคือพื้นที่ว่างที่อีกฝ่ายจะพลาดด้วยตัวเองในโลกของผู้นำความเงียบเป็นสิ่งที่สร้างอำนาจโดยไม่ต้องใช้คำพูดมองทัพที่เก่งจะไม่สั่งการด้วยเสียงที่ดังแต่จะใช้สายตาเงียบสงบและการเคลื่อนไหวที่หนักแน่นเพียงพอดังนั้นถ้ามีใครบางคนเงียบอย่าด่วนตัดสินว่าเขาอ่อนแอหรือยอมแพ้เพราะบางทีเขาอาจกำลังควบคุมสถานการณ์ทั้งฉากโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียวความเงียบยังเป็นกลไกของคนที่มีวุฒิภาวะสูงเพราะคนที่โตพอจะเข้าใจว่าการโต้กลับทุกคำพูดไม่ได้ทำให้เราดูฉลาดแต่กลับทำให้เราดูวุ่นวายและไม่มั่นคงคนที่นิ่งอยู่กับอารมณ์ได้คือคนที่ควบคุมอำนาจภายในตนเองได้อย่างแท้จริงและนั่นแหละคือพลังของความเงียบที่ไม่ได้แค่หยุดเสียงภายนอกแต่หยุดเสียงในใจตัวเองได้ด้วย
หัวข้อที่ 3 คนที่พูดน้อยมักฟังมากและเข้าใจลึกกว่าคนส่วนใหญ่ เราอยู่ในสังคมที่ให้รางวัลกับคนพูดเก่ง พูดเร็ว พูดทันทุกประเด็น แต่เราไม่ค่อยพูดถึงคุณค่าของคนที่ฟังเก่ง ทั้งที่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไม่ได้เกิดจากการพูด แต่เกิดจากการฟังอย่างแท้จริง คนที่พูดน้อยมีแนวโน้มที่จะฟังมาก และไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอพูด แต่ฟังเพื่อเข้าใจ ฟังเพื่อจับความรู้สึกระหว่างบรรทัด ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า deep listening หรือการฟังอย่างลึก คนที่ฝึกฝนสิ่งนี้จะสามารถอ่านใจคนได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย พวกเขาฟังทั้งน้ำเสียง จังหวะการพูด สีหน้า ภาษากาย และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ยิ่งฟังมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจมุมมองที่ต่างจากตัวเอง และยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสคิดก่อนพูดได้ดีขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนพูดน้อยบางคนถึงดูเหมือนมีพลังบางอย่างที่ดึงดูด เพราะเขาไม่ได้เร่งเร้าให้ใครสนใจเขา แต่เขาสนใจคนอื่นมากพอ จนทำให้ใครหลายคนอยากเข้าใกล้ การฟังคือเครื่องมือของคนที่มีอำนาจเงียบ และยิ่งฟังนานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมองเห็นสิ่งที่คนอื่นพูดโดยไม่รู้ตัว คุณจะจับจุดอ่อน จุดแข็ง ความกลัว ความฝันของคนแต่ละคนได้จากสิ่งที่พวกเขาเล่า และสิ่งที่พวกเขาเงียบไว้ และเมื่อคุณฟังได้ลึกพอ คุณจะพูดได้น้อยลง แต่คำพูดของคุณจะมีอิทธิพลมากกว่าคำพูดของคนที่พูดทั้งวัน เพราะสุดท้าย คนที่เข้าใจหัวใจมนุษย์ คือคนที่น่าจดจำที่สุด และนั่นไม่ได้เกิดจากการพูด แต่จากการเงียบแล้วตั้งใจฟัง หัวข้อที่ 5 การพูดน้อยทำให้คุณมีอำนาจในการเลือก คนที่พูดน้อยมักไม่เปลืองพลังงานกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เขาเลือกจะเงียบในสถานการณ์ที่วุ่นวาย เพื่อรักษาแรงไว้กับสิ่งสำคัญจริงๆ ในเชิงจิตวิทยา การไม่พูดทุกอย่างที่คิด คือการฝึกควบคุมตนเองระดับสูงสุด เพราะเราทุกคนล้วนมีสิ่งที่อยากพูด อยากแสดงออก แต่การเลือกจะไม่พูด คือการฝึกใจให้รู้ว่าสิ่งไหนควรพูด และสิ่งไหนควรปล่อยผ่าน คนที่พูดน้อยจึงมีอำนาจเหนือบทสนทนา เขาสามารถควบคุมทิศทางของบทสนทนาได้โดยที่ไม่ต้องพูดนำ เขาเป็นผู้เลือกว่าจะพูดเมื่อไหร่ และพูดให้ใครฟัง ในโลกที่คนพูดกันทุกวินาที การเงียบทำให้คำพูดของคุณมีค่ามากกว่าเดิมเสมอ และในบางครั้งความเงียบของคุณก็กลายเป็นคำพูดที่ดังกว่าคำพูดจริงๆด้วยซ้ำ คนที่ใช้คำพูดน้อยอย่างชาญฉลาดยังสามารถประเมินคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะเขาไม่ได้ยุ่งอยู่กับการพูดของตัวเอง แต่สังเกตว่าคนตรงหน้าพูดอะไร ทำไมถึงพูด และกำลังซ่อนอะไรไว้ การเงียบไม่ได้แปลว่าหายไปจากเวที แต่คือการเลือกอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุด โดยไม่เปิดเผยไพ่ หัวข้อที่ 6 จิตใจที่มั่นคงไม่ต้องการเสียงปรบมือ บางคนพูดมากเพราะต้องการการยอมรับ ต้องการให้ใครสักคนฟังเขา แต่คนที่พูดน้อยมักมีจิตใจที่มั่นคงเพียงพอจนไม่ต้องการคำยืนยันจากภายนอก พวกเขารู้คุณค่าของตัวเองไม่ได้ผ่านคำชม แต่ผ่านความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิด เชื่อและทำ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนถึงสามารถเงียบได้แม้จะถูกเข้าใจผิด พวกเขาไม่รีบอธิบาย ไม่รีบปกป้องตัวเอง เพราะพวกเขาเข้าใจว่าความจริงไม่ต้องรีบร้อน ความมั่นคงในใจทำให้เขายืนได้แม้ไม่มีใครปรบมือให้ และเมื่อถึงเวลาที่เขาเอ่ยปาก โลกทั้งใบจะหยุดฟัง จิตใจที่มั่นคงยังช่วยให้เขาไม่หวั่นไหวต่อการวิจารณ์ ไม่ต้องรีบแสดงตัวตนให้เป็นที่ยอมรับ เพราะเขารู้ว่าคนที่มั่นคงจริงๆจะไม่อธิบายให้ใครฟังบ่อยนัก เขาจะรอจนสิ่งที่เขาทำกลายเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุด ในโลกยุคใหม่ที่ผู้คนแข่งขันกันแสดงออก แข่งขันกันให้เป็นที่รู้จัก การมีจิตใจที่สงบนิ่ง ไม่หวั่นไหว กลับกลายเป็นพลังที่หายาก และเปล่งประกายที่สุด หัวข้อที่ 6 ความเงียบคืออำนาจของผู้นำที่แท้จริง ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่ผู้นำที่พูดเก่งเท่านั้น
แต่คือผู้นำที่สามารถควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดและใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการนำทีมในภาวะวิกฤตผู้นำที่เงียบก่อนตัดสินใจมักจะมองเห็นภาพรวมได้ดีกว่าเพราะเขาไม่ถูกกลืนไปกับเสียงตื่นตระหนกไม่ถูกชักจูงโดยอารมณ์ความเงียบในตัวผู้นำยังส่งพลังความมั่นคงไปยังทีมงานเพราะเมื่อหัวหน้าไม่ตื่นคนอื่นจะไม่ตื่นตามเมื่อผู้นำไม่พูดพร่ำเพรื่อคนอื่นจะเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังเช่นกันผู้นำที่เงียบได้อย่างสงบเป็นผู้นำที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงเขาไม่ต้องตะโกนเพื่อให้ใครกลัวแต่เพียงแค่เขานั่งนิ่งทุกคนจะรู้สึกถึงอำนาจบางอย่างที่แผ่ออกมาโดยไม่ต้องใช้เสียงความเงียบยังเป็นพื้นที่ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเมื่อผู้นำฟังมากกว่าพูดเขาจะได้ยินเสียงจากสมาชิกทีมรับรู้ปัญหาและเปิดโอกาสให้คนอื่นแสดงศักยภาพอำนาจที่แท้จริงจึงไม่ใช่อำนาจจากตำแหน่งหรือเสียงแต่อยู่ที่การเป็นคนที่แม้จะเงียบแต่มีคนอยากฟังและนั่นคือผู้นำที่ใครๆก็อยากเดินตามหัวข้อที่ 7 ความเงียบคือการฟังเสียงภายในตัวเองคนเงียบไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรจะพูดแต่คือคนที่เลือกจะฟังเสียงภายในก่อนเสียงภายนอกในโลกที่ข้อมูลพรั่งพรูรอบตัวทุกคนพยายามพูดพยายามแสดงออกพยายามจะเป็นที่จดจำแต่ยิ่งเสียงจากข้างนอกดังเท่าไหร่คนบางกลุ่มกลับยิ่งถอยกลับเข้าสู่ความเงียบไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้อายแต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะไม่ให้โลกภายนอกรบกวนภายในของตนจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการฟังเชิงลึก Deep Listening ฟังตัวเองให้ได้ก่อนจะฟังคนอื่นและนั่นคือทักษะที่คนสมัยใหม่จำนวนมากกำลังขาดไปหลายครั้งเราเหนื่อยเราหมดแรงเราสับสนไม่ใช่งานไม่ใช่คนรอบตัวแต่เพราะเราไม่ได้หยุดฟังตัวเองมานานแล้วคนพูดน้อยมักใช้เวลาคุยกับตัวเองมากกว่าคุยกับคนอื่นพวกเขาแกลั่นกรองความคิดวิเคราะห์อารมณ์สังเกตพฤติกรรมตัวเองและนั่นทำให้พวกเขารู้ว่าตอนไหนควรพูดตอนไหนควรเงียบเพราะการควบคุมคำพูดเริ่มต้นจากการควบคุมใจเสียงจากข้างในอาจเบาแต่เมื่อคุณเงียบพอมันจะชัดและนั่นแหละคือเสียงที่คุณควรฟังที่สุดในชีวิตหัวข้อที่ 8 คำพูดที่มีพลังที่สุดคือคำพูดเมื่อถึงเวลาคนพูดตลอดเวลามักมีจุดอ่อนตรงที่คนรอบข้างไม่ฟังเขาจริงจังอีกต่อไปเพราะคำพูดที่ไม่มีจังหวะยิ่งพูดยิ่งเบาในทางตรงกันข้ามคนที่พูดน้อยแต่เลือกเวลาพูดได้อย่างแม่นยำคำพูดของเขาจะเหมือนอาวุธที่คมและมีแรงสั่นสะเทือนในเชิงจิตวิทยาการสื่อสารมีคำว่า impact words หมายถึงคำที่ถูกพูดในเวลาที่ถูกต้องสถานการณ์ที่ถูกต้องและจากปากของคนที่เหมาะสมมันสามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของคนเปลี่ยนเส้นทางของทีมเปลี่ยนชีวิตคนได้ลองคิดถึงคนที่คุณนับถือมากที่สุดในชีวิตคุณอาจจะไม่ได้จำทุกคำที่เขาเคยพูดแต่คุณจะไม่มีวันลืมบางคำพูดในบางเวลานั่นคือพลังของการเลือกพูดให้ถูกจังหวะและการจะทำแบบนั้นได้คุณต้องเงียบให้มากพอเพื่อรู้ว่าช่วงเวลานั้นมาถึงเมื่อไหร่หัวข้อที่ 9 ความเงียบช่วยให้คุณไม่เปิดไพ่เร็วเกินไปในทุกความสัมพันธ์ทุกการเจรจาทุกการเมืองในที่ทำงานคนพูดมากมักเป็นฝ่ายเปิดไพ่ก่อนโดยไม่รู้ตัวเขาเปิดความคิดเปิดความรู้สึกเปิดแผนการในขณะที่อีกฝ่ายเงียบมองและจดจำคนพูดน้อยมักรู้ทันและควบคุมเกมได้เพราะเขาเก็บข้อมูลแต่ไม่ปล่อยข้อมูลเขาดูจังหวะดูการเคลื่อนไหวแล้วเลือกจะพูดเมื่อจำเป็นเท่านั้นในศาสตร์ของจิตวิทยาองค์กรความเงียบจึงถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจคนที่พูดเท่าที่จำเป็นจะถูกมองว่าน่าค้นหาฉลาดสุขุมและยากจะเอาชนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรจนกว่าจะสายเกินไป
ดังนั้นความเงียบจึงไม่ใช่จุดอ่อนแต่เป็นเกราะที่ป้องกันไม่ให้คุณเปิดเผยตัวเองมากเกินไปและในบางเกมของชีวิตยิ่งคุณรู้จักเงียบไพ่ของคุณจะยิ่งปลอดภัยหัวข้อที่ 10 ความเงียบคือระยะห่างที่ปลอดภัยระหว่างเรากับความขัดแย้งคุณรู้ไหมว่าคนที่ตอบกลับไวที่สุดในช่วงที่กำลังโกรธมักจะเสียใจทีหลังมากที่สุดในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความตึงเครียดความเงียบคือตัวกลางที่ปกป้องคุณจากการกระทำที่อาจเสียใจไปตลอดชีวิตในทางจิตวิทยาพฤติกรรมนี้เรียกว่า emotional regulation คือการควบคุมอารมณ์ด้วยการถอยออกมาเงียบๆแทนที่จะเผชิญหน้าด้วยความรุนแรงคุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกบทสนทนาไม่ต้องตอบทุกข้อกล่าวหาบางครั้งความเงียบคือการไม่เล่นในเกมที่ไม่มีใครชนะในความเงียบนั่นเองคุณได้ทบทวนได้เลือกคำได้รู้จักขอบเขตและบางครั้งคุณก็ได้รู้ว่าคนที่กำลังตะโกนอยู่ตรงหน้าไม่ได้ต้องการคำตอบเขาแค่อยากระบายแล้วก็ไปท้ายที่สุดแล้วคนที่เงียบไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอแต่เพราะเขาแข็งแกร่งพอที่จะไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นจิตวิญญาณของคนที่พูดน้อยไม่ได้อยู่ที่การซ่อนตัวแต่อยู่ที่การเลือกเวลาให้ถูกและใช้คำพูดให้แม่นยำขอให้คุณเงียบลงเพื่อเข้าใจมากขึ้นและเมื่อถึงเวลาที่คุณพูดขอให้คำนั้นเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณและของใครอีกหลายคนแล้วพบกันคลิปหน้าในลึกแต่ไม่ลับที่เสียงเงียบมีความหมาย